หนังสือเล่มนี้โคตรหนาเลยครับคุณผู้ฟังครับแบบไอ้ย่าเนื้อหาเกือบพันหน้าผมจะนำคุณผู้ฟังมาสู่โลกชีววิทยาที่อยู่เบื้องหลังพฤติกรรมมนุษย์จากหนังสือที่ชื่อว่า Behave ชีววิทยาของมนุษย์ยามดีสุดขั้วและชั่วสุดขีดหนังสือเล่มนี้ทำให้เราเห็นว่าพฤติกรรมของมนุษย์แต่ละคนคือผลลัพธ์ที่เกิดจากความซับซ้อนอันหลายชั้นทั้งจากสมองฮอร์โมนสังคมและอดีตที่ยาวไกลกว่าคนคนหนึ่งจะจำได้ซึ่งในตอนนี้ครับผมได้แยกย่อยออกมาเป็น8หัวข้อสำคัญที่น่าสนใจเกี่ยวกับชีววิทยาที่อยู่เบื้องหลังพฤติกรรมมนุษย์อันเป็นสิ่งที่เราควรรู้และพกติดตัวไว้และยังสามารถนำไปใช้กับการอ่านหนังสือเล่มหนาๆเล่มนี้ได้อย่างเข้าใจและสนุกมากขึ้นครับหนังสือเล่มนี้ครับเขียนโดยโรเบิร์ต ชาปอลสกี้ซึ่งเป็นศาสตราจารย์จากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดที่เป็นทั้งนักประสาทวิทยานักชีววิทยาและนักมนุษยวิทยาชาวอเมริกันผู้เป็นที่รู้จักจากงานวิจัยว่าด้วยความเครียดพฤติกรรมมนุษย์และวิวัฒนาการของสมองเขามีพรสวรรค์พิเศษในการอธิบายวิทยาศาสตร์อันซับซ้อนให้กลายเป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายลึกซึ้งและเปี่ยมด้วยอารมณ์ขันเขาเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาครับโดยหลงใหลในคำถามที่ว่าทำไมมนุษย์ถึงทำในสิ่งที่พวกเขาทำไมบางคนก็ดีทำไมบางคนก็เลวทำไมบางคนดีขึ้นได้แต่ทำไมบางคนถึงแก้ไม่หายสักทีตลอดเวลาหลาย10 ปีครับเขามุ่งมั่นศึกษาตั้งแต่ลิงบาบูนในทุ่งแอฟริกาไปจนถึงสมองมนุษย์ในห้องแลบและพบว่าพฤติกรรมของเรานั้นไม่เคยมีคำตอบเดียวมันถูกปั้นแต่งจากสารเคมีในสมองฮอร์โมนที่ไหลเวียนในเลือดความทรงจำในวัยเด็กค่านิยมในสังคมไปจนถึงวิวัฒนาการนับล้านปีที่เราสืบทอดต่อกันมาแบบไม่รู้ตัวเขาเขียนหนังสือ Behave ขึ้นมาไม่ใช่เพื่อบอกว่าเราควรจะเป็นใครแต่เพื่อชวนให้เรานั้นหยุดมองกันเพียงเปลือกนอกแล้วเริ่มเข้าใจเบื้องหลังของทุกการกระทำดีและร้ายอย่างอ่อนโยนและเปิดใจนั่นเองครับและต่อไปนี้ครับคือ8ข้อน่ารู้เกี่ยวกับชีววิทยาเบื้องหลังพฤติกรรมมนุษย์จากหนังสือเล่มนี้ซึ่งเราควรรู้เอาไว้ที่ฟังสนุกและน่าติดตามทีเดียวครับเริ่มที่หัวข้อที่1ซึ่งเป็นเรื่องพื้นฐานเกี่ยวกับสมองที่เราควรรู้ครับเขาชวนให้เราทำความรู้จักกับโมเดลสมอง3ชั้นหรือสมอง3ส่วนโมเดลสมอง3ชั้นที่นักประสาทวิทยาชื่อพอล แมคครีนเสนอขึ้นมาตั้งแต่ยุค1960ที่บอกว่าสมองของเราจะแบ่งออกเป็น3ชั้นใหญ่ตามวิวัฒนาการที่เราค่อยๆพัฒนาขึ้นมานั่นเองสมองชั้นแรกคือสมองสัตว์เลื้อยคลานหรือสมองส่วนสัญชาตญาณคือแกนในสุดของสมองของเราเลยนะครับสมองส่วนนี้เป็นส่วนที่เก่าแก่ที่สุดเหมือนกับเราได้รับสืบทอดมาจากบรรพบุรุษเมื่อประมาณ300 ล้านปีก่อนหน้าที่หลักๆของมันก็คือการควบคุมระบบอัตโนมัติในร่างกายเช่นการหายใจการเต้นของหัวใจหรือการควบคุมอุณหภูมิร่างกายเรียกได้ว่าสมองส่วนนี้ครับเป็นส่วนที่ทำให้เราเอาชีวิตรอดนี่เองส่วนที่2คือสมองอารมณ์หรือบางทีก็เรียกว่าระบบลิมบิกสมองส่วนนี้จะควบคุมเรื่องของความรู้สึกและอารมณ์ต่างๆของเราไม่ว่าจะเป็นความโกรธความกลัวความผูกพันไปจนถึงพฤติกรรมการเลี้ยงลูกด้วยลองสังเกตสุนัขก็ได้ครับสุนัขเองก็มีสมองส่วนนี้เหมือนกันเลยทำให้เราสามารถเข้าใจอารมณ์ของมันได้และมันก็รับรู้ความรู้สึกของเราได้ด้วยเช่นกันสมองส่วนที่3คือ Neocortex สมองส่วนใหม่ล่าสุดที่วิวัฒนาการครับสมองส่วนนี้ทำให้คนเราเป็นคนอย่างทุกวันนี้มันรับผิดชอบเรื่องของการคิดวิเคราะห์อันซับซ้อนอย่างคณิตศาสตร์ความจำภาษาดนตรีหรือการวางแผนระยะยาวสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบางชนิดครับเช่นลิงหรือโลมาก็มีสมองส่วนนี้เช่นกันแต่ของมนุษย์เราเนี่ยนะครับพิเศษกว่าใครเพื่อนเพราะมันใหญ่โตเป็นพิเศษเมื่อเทียบกับขนาดของสมองในสัตว์อื่นในหัวข้อแรกนี้จึงสรุปง่ายๆได้ว่าโมเดลสมอง3ชั้นเป็นเหมือนแผนที่ง่ายๆที่ช่วยให้เราเข้าใจสมองได้ดีขึ้นโดยแบ่งเป็นสมองสัตว์เลื้อยคลานหรือสัญชาตญาณที่ควบคุมการทำงานพื้นฐานของร่างกายสมองส่วนอารมณ์ควบคุมความรู้สึกและการเข้าสังคมและสมองส่วน Neocortex รับผิดชอบด้านการคิดขั้นสูงและความสามารถเจ๋งๆของมนุษย์เลยก็ว่าได้แต่จริงๆแล้วครับสมองของเราซับซ้อนกว่านี้มากๆโมเดลนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวคิดเปรียบเทียบที่ช่วยเรานั้นพอจับต้องได้
มันไม่ได้เป๊ะ100%ตามหลักวิทยาศาสตร์เป๊ะๆนะครับเพราะสมองนั้นยังมีอะไรที่มนุษย์เราต้องค้นหาและเรียนรู้อีกมากนั่นเองครับต่อมาหัวข้อที่2ก็คืออะมิกดาลาสมองส่วนควบคุมความกลัวและความก้าวร้าวหากเราจะเข้าใจง่ายๆถึงสมองส่วนนี้ครับคุณฟังเคยไหมครับที่เดินอยู่ดีๆก็สะดุ้งตัวลอยเพราะเข้าใจผิดว่าสายยางคืองูนั่นแหละครับอะมิกดาลากำลังทำงานอยู่เจ้าส่วนนี้เป็นเหมือนศูนย์บัญชาการเล็กๆในสมองของเราที่มีลักษณะเป็นกลุ่มเซลล์เล็กๆรูปทรงเหมือนเมล็ดอัลมอนด์2เมล็ดในสมองซึ่งมีหน้าที่สำคัญสุดๆในการทำให้เรานั้นรู้สึกกลัวและวิตกกังวลงานหลักๆอย่างหนึ่งของอะมิกดาลาคือการกระตุ้นสัญชาตญาณสู้หรือหนีเวลาที่เราเจอภัยคุกคามครับเช่นถ้าเราเห็นงูหรือคิดว่าเห็นสายยางเป็นงูแบบนี้อะมิกดาลาก็จะตื่นตัวทันทีอะมิกดาลาจะสั่งให้ร่างกายหลั่งสารเคมีอย่างอะดรีนาลีนหรือคอร์ติซอลออกมาทันทีเพื่อเตรียมพร้อมให้เราสู้หรือหนีให้พ้นจากอันตรายซึ่งโดยธรรมชาติแล้วครับการตอบสนองแบบนี้ควรจะเป็นแค่ช่วงสั้นๆและควรจะหยุดลงเมื่อเราปลอดภัยแล้วแต่ลองคิดดูนะครับว่าถ้าอะมิกดาลาของเราถูกกระตุ้นอยู่ตลอดเวลาด้วยเรื่องที่ไม่ใช่ภัยคุกคามจริงๆอย่างความเครียดจากหนี้สินเรื่องบ้านหรือเจ้าหนี้นอกระบบที่เราหนีไปไหนก็ไม่ได้ความเครียดแบบนี้ครับจะทำให้อะมิกดาลานั้นทำงานผิดพลาดและจะนำไปสู่ความเครียดเรื้อรังซึ่งส่งผลเสียต่อสุขภาพอย่างร้ายแรงอย่างคนที่ป่วยเป็น PTSD ครับหรือโรควิตกกังวลหลังประสบเหตุการณ์สะเทือนขวัญเช่นเหล่าทหารผ่านศึกหรือคนที่เจอเหตุการณ์ทำร้ายจิตใจอย่างรุนแรงจะทำให้สมองส่วนอะมิกดาลาในบุคคลนั้นไวต่อสิ่งกระตุ้นอย่างมากแบบอะไรนิดหน่อยก็ตกใจและกลัวสุดขีดได้แม้มันจะเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับคนอื่นก็ตามและถ้าเป็นแบบนี้ไปนานๆครับอะมิกดาลาในคนที่เป็น PTSD หรือโรควิตกกังวลก็จะมีขนาดใหญ่มากขึ้นด้วยนอกจากนั้นครับอะมิกดาลายังมีความเชื่อมโยงที่น่าสนใจกับความก้าวร้าวในพฤติกรรมมนุษย์ของเราด้วยนะครับซึ่งมีการทดลองว่าการกระตุ้นอะมิกดาลาด้วยไฟฟ้าดูเหมือนจะกระตุ้นให้เกิดความโกรธและความก้าวร้าวอย่างกระทันหันได้อย่างในบางกรณีครับที่เป็นเคสหายากคนไข้โรคลมชักบางคนที่มีอาการชักทำให้เกิดความก้าวร้าวทางกายทำให้ศัลยแพทย์ครับต้องผ่าเอาอะมิกดาลาของพวกเขาออกและเมื่อเอาอะมิกดาลาออกแล้วก็พบว่าความก้าวร้าวที่เกี่ยวข้องกับอาการชักลดลงอย่างมากเลยทีเดียวซึ่งเรื่องนี้ครับก็ก่อให้เกิดคำถามทางจริยธรรมมากมายในภายหลังถึงผลลัพธ์ของการผ่าตัดเหล่านั้นครับแต่บางคนก็ยอมรับว่าเมื่อผ่าตัดเอาอะมิกดาลาออกมาแล้วความก้าวร้าวของพวกเขานั้นก็ลดลงได้จริงๆเรื่องนี้ครับผู้เขียนได้เอ่ยถึงกรณีศึกษาของชาร์ลส์วิทแมนหรือฉายาเท็กซัสทาวเวอร์สไนเปอร์ซึ่งเป็นเหตุการณ์อันน่าเศร้าที่เกิดขึ้นในวันที่1 สิงหาคมปี 1966ชาร์ลส์วิทแมนชายอก3 ศอกได้ใช้มีดแทงภรรยาและแม่ของเขาเสียชีวิตก่อนที่จะขึ้นไปบนหอคอยของมหาวิทยาลัยเท็กซัสและใช้ปืนสไนเปอร์กราดยิงผู้คนทำให้มีผู้เสียชีวิต15 คนและบาดเจ็บถึง31 คนโดยเรื่องที่แปลกที่สุดครับคือตลอดชีวิตส่วนใหญ่ของชาร์ลส์เขาเป็นคนฉลาดและมีความสามารถมากเขามี IQ สูงถึง138ขยันทำงานจนหัวหน้างานยังเคยบอกว่าเขาเป็นคนดีเลิศมีเสน่ห์เรียบร้อยหน้าตาดีเป็นคนเยี่ยมยอดพอโตขึ้นมาครับเขาก็เรียนจบเอกวิศวกรรมซึ่งเขาได้รับทุนการศึกษาจากผลการเรียนดีเด่นและได้แต่งงานกับหญิงสาวที่เขารักเรียกได้ว่าชีวิตของเขานั้นแฮปปี้มากๆแต่ทุกอย่างนั้นก็เริ่มเปลี่ยนไปครับเขาเริ่มบ่นว่าตัวเองนั้นปวดหัวมากๆมีอาการโกรธเกรี้ยวฉุนเฉียวได้อย่างง่ายๆแม้กับแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆก็ตามเขารู้สึกว่าตัวเองนั้นมีบางอย่างผิดปกติครับจนต้องเริ่มเขียนบันทึกประจำวันอันยาวเหยียดโดยมีหลายข้อความที่กระตุ้นให้ตัวเองนั้นควบคุมอารมณ์หรือแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับพฤติกรรมก้าวร้าวต่างๆนอกจากนี้ครับเขายังเริ่มกินเยอะขึ้นจนน้ำหนักเกินแล้วเริ่มนอนไม่หลับติดต่อกันหลายวันในบันทึกของเขาเขียนไว้ว่าผมไม่เข้าใจตัวเองจริงๆช่วงนี้ผมควรจะเป็นชายหนุ่มธรรมดาที่มีเหตุผลและมีความฉลาดแต่พักหลังมานี้ผมจำไม่ได้ว่าเริ่มเมื่อไหร่ที่ผมตกเป็นเหยื่อของความคิดที่ไม่ปกติแล้วไร้เหตุผลมากมาย1 สัปดาห์ก่อนครับที่จะมีการกราดยิงเขาได้ไปพบจิตแพทย์ครับซึ่งจิตแพทย์ก็ได้บรรยายว่า
เขาเต็มไปด้วยความโกรธที่นั่นชาลีแสดงออกถึงความกังวลเกี่ยวกับอารมณ์ฉุนเฉียวของตนเองและเล่าอย่างชัดเจนถึงการอยากกราดยิงผู้คนจากหอคอยมีคนพบจดหมายลาตายของเขาที่เขียนไว้ว่าเขารักภรรยาอย่างสุดหัวใจเขาไม่อาจบอกอย่างเจาะจงได้เลยว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้นกับภรรยาและแม่เขาไม่รู้เลยว่าอะไรคือสาเหตุเขาขอให้มีการชันสูตรสมองของเขาเพื่อตรวจสอบว่ามีปัญหาทางชีวภาพอย่างที่เขาสงสัยหรือไม่และเขาขอยกทรัพย์สินทั้งหมดให้กับมูลนิธิสุขภาพจิตและสิ่งที่ชาวคิดก็เป็นจริงครับผู้ฟังครับเมื่อมีการชันสูตรสมองของชาวก็พบว่ามีเนื้องอกขนาดเท่ากับลูกวอลนัทกำลังกดทับอะมิกดาลาของเขาอยู่นั่นเองแล้วเนื้องอกนี้เป็นสาเหตุของการกราดยิงหรือไม่ผู้เขียนบอกว่าคงไม่ถึงกับเป็นสาเหตุโดยตรงซะทีเดียวแต่ก็มีเหตุผลทุกประการที่จะสงสัยว่ามันส่งผลกระทบอย่างมากต่อบุคลิกภาพและโศกนาฏกรรมในชีวิตของชาวและแน่นอนว่าในเรื่องราวนี้ครับก็ยังมีบางเรื่องที่ถูกละเลยไปเช่นการที่เขาเคยเข้าร่วมกองทัพเพื่อหนีจากพ่อที่ชอบใช้ความรุนแรงและต้องเห็นแม่และพี่น้องของตนเองถูกทำร้ายแบบเดียวกันสรุปสั้นๆในหัวข้อนี้ครับอะมิกดาลาซึ่งมีขนาดเท่าเม็ดอัลมอนด์2เม็ดในสมองของเรามีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งต่อความกลัวความวิตกกังวลและการตอบสนองแบบสู้หรือหนีความเครียดเรื้อรังจะเกิดขึ้นเมื่ออะมิกดาลาของเราถูกกระตุ้นอยู่ตลอดเวลาด้วยเรื่องเครียดต่างๆเช่นหนี้บ้านหรือการกระทำที่เราพบเจอบ่อยๆหรือถูกกระทำบ่อยๆซึ่งมันอาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตอย่างมากและที่สำคัญก็คือหากอะมิกดาลาทำงานอย่างผิดปกติเป็นประจำมันยังมีบทบาทสำคัญในการสร้างความก้าวร้าวของตัวเราอีกด้วยดังนั้นครับคุณผู้ฟังครับระวังพวกความเครียดเรื้อรังด้วยนะครับแล้วก็หากมีสิ่งไหนที่กระทบกระเทือนจิตใจของเราหาทางเยียวยามันครับยอมรับมันเผชิญหน้ากับมันหรือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญอย่าปล่อยให้มันลุกลามไปจนถึงสุขภาพจิตใจของเรานะครับต่อมาหัวข้อที่3ที่เราควรรู้ก็คือสมองส่วนหน้าสมองส่วนที่อยู่ด้านหลังหน้าผากของเรานี่แหละครับคือสมองส่วนหน้าหรือ frontal cortex ซึ่งเป็นส่วนที่วิวัฒนาการมาเป็นสมองของมนุษย์สมองส่วนนี้มีหน้าที่สำคัญหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการวางแผนระยะยาวการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์การควบคุมอารมณ์การยับยั้งชั่งใจและอื่นๆอีกมากมายย้อนกลับไปปี 1960 ครับวอลเตอร์มิเชลจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดได้ออกแบบการทดลองที่โด่งดังมากๆที่เรียกว่าการทดสอบมาร์ชเมลโล่เพื่อทดสอบการยับยั้งชั่งใจของเด็กๆการทดลองเป็นแบบนี้ครับเขาให้เด็กนั่งหน้าโต๊ะที่มีมาร์ชเมลโล่วางอยู่บนจานโดยนักวิจัยจะบอกว่าพวกเขาจะออกไปข้างนอกแล้วจะกลับมาในอีก15 นาทีถ้าเด็กๆอยากกินมาร์ชเมลโล่ก่อนก็ได้แต่ถ้าอดใจรอไหวจนนักวิจัยกลับมาเด็กๆก็จะได้รับมาร์ชเมลโล่เพิ่มอีกชิ้นหนึ่งซึ่งก็มีเด็กบางคนนะครับที่เลือกกินก่อนส่วนใหญ่ก็จะรอได้เฉลี่ยที่11 นาทีและประมาณ1 ใน 3ของเด็กๆก็รอได้จนครบ15 นาทีแต่นักวิจัยก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นนะครับพวกเขายังติดตามพฤติกรรมของเด็กกลุ่มนี้ไปอีกหลาย10 ปีและผลลัพธ์ก็ทำให้พวกเขาต้องประหลาดใจมากๆที่ปรากฏว่าเด็กๆที่อดทนกินมาร์ชเมลโล่ได้ดีกว่าจะมีคะแนนการสอบสูงกว่าประสบความสำเร็จทางสังคมมากกว่าและมีความยืดหยุ่นทางอารมณ์ได้ดีกว่าด้วยแม้กระทั่ง40 ปีต่อมาครับพวกเขาก็ยังมีดัชนีมวลกายที่ต่ำกว่าและสมองส่วนหน้าก็ยังคงทำงานได้ดีกว่าโดยเฉพาะเวลาที่ต้องทำภารกิจท้าทายต่างๆด้วยดังนั้นครับสมองส่วนหน้าซึ่งเกี่ยวข้องกับการวางแผนระยะยาวและการยับยั้งความต้องการในทันทีดูเหมือนจะมีบทบาทสำคัญต่อความสำเร็จในชีวิตไม่น้อยเลยนะครับและหากเรากลับมาที่เรื่องของความก้าวร้าวครับสมองส่วนหน้าดูเหมือนจะมีบทบาทสำคัญในการควบคุมความก้าวร้าวด้วยเหมือนกันงานวิจัยในปี 2007 จากมหาลัยโอไฮโอระบุว่าในมนุษย์เราพบว่าคนที่มีสมองส่วนหน้าเสียหายมักจะมีแนวโน้มแสดงพฤติกรรมก้าวร้าวมากกว่าคนทั่วไปเพราะสมองส่วนหน้านี้มีหน้าที่ช่วยให้เราควบคุมอารมณ์ยับยั้งชั่งใจและคิดก่อนทำนอกจากนี้ครับยังมีการศึกษาอื่นที่พบว่าคนที่มีลักษณะนิสัยขี้หงุดหงิดชอบเวียงชอบวีนชอบโต้ตอบแบบรุนแรงกับคนอื่นมักจะใช้สมองส่วนหน้าน้อยกว่าคนทั่วไปเวลาที่ต้องควบคุมอารมณ์พูดง่ายๆก็คือถ้าสมองส่วนหน้านั้นไม่ได้ทำงานเต็มที่หรือได้รับความเสียหายเราก็จะควบคุมตัวเองได้น้อยลงและมีแนวโน้มแสดงพฤติกรรมรุนแรงหรือหุนหันพลันแล่นมากขึ้น
ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับถ้าสมองส่วนอะมิกดาลาคือส่วนที่สร้างความก้าวร้าวขึ้นมาดูเหมือนว่าสมองส่วนหน้าจะเป็นส่วนที่คอยยับยั้งแรงกระตุ้นและอารมณ์ก้าวร้าวเหล่านั้นนั่นเองและในความเป็นจริงครับการบำบัดคนที่มีพฤติกรรมก้าวร้าวมีปัญหาความโกรธและความวิตกกังวลที่ใช้บ่อยที่สุดก็คือการบำบัดพฤติกรรมและความคิดหรือ CBT โดยการบำบัดนี้ครับจะสอนให้ผู้คนตีความและประมวลผลสถานการณ์ต่างๆในชีวิตด้วยวิธีใหม่ๆเช่นช่วยเราสังเกตความคิดเชิงลบความคิดที่ว่าฉันไม่เก่งแล้วตั้งคำถามกลับว่ามันจริงไหมมันเป็นเหตุผลหรือแค่ความกลัวและจะสอนให้เราหยุดคิดก่อนพูดหรือทำแบบอัตโนมัติเช่นแทนที่จะโมโหทันทีก็ย้อนกลับมาคิดว่าเรากำลังตีความอะไรอยู่โดยการบำบัดนี้ครับเป็นการเน้นการทำความเข้าใจและปรับเปลี่ยนความคิดที่ส่งผลต่อพฤติกรรมทำให้ผู้บำบัดนั้นฝึกใช้เหตุผลจากสมองส่วนหน้ามาฝึกควบคุมอะมิกดาลาให้ทำงานได้ดีขึ้นคล้ายๆกับการฝึกสตินั่นเองครับต่อมาหัวข้อที่ 4ที่ควรรู้ที่คัดมาจากหนังสือ Behave เล่มหนาๆเล่มนี้ครับก็คือโดปามีนในสมองของเรามีนักสื่อสารตัวจิ๋วที่ชื่อว่าโดปามีนสารสื่อประสาทที่สำคัญอย่างยิ่งเกี่ยวกับแรงจูงใจความสุขความรู้สึกดีๆในชีวิตมันทำหน้าที่เชื่อมโยงระหว่างนิวรอนซึ่งก็คือเซลล์ประสาทที่ทำหน้าที่ส่งสัญญาณไฟฟ้าและเคมีในระบบประสาทช่วยให้สมองและร่างกายสื่อสารกันได้นอกจากนั้นครับโดปามีนยังเป็นหัวใจของสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่าระบบรางวัลโดปามีนซึ่งประกอบด้วยวงจรสมองหลัก4วงจรที่เกี่ยวข้องกับการจูงใจให้เราทำสิ่งต่างๆตั้งแต่กินข้าวพักผ่อนไปจนถึงการตั้งเป้าหมายใหญ่ในชีวิตยกตัวอย่างง่ายๆครับเวลาที่เราหิวแล้วได้กินอาหารหรือมีเพศสัมพันธ์ซัมติงกับใครบางคนสมองจะหลั่งโดปามีนออกมาทำให้เรารู้สึกดีทันทีและที่น่าทึ่งกว่านั้นก็คือแค่คิดถึงสิ่งเหล่านั้นโดปามีนก็จะเริ่มหลั่งแล้วนะครับเพราะโดปามีนนั้นไม่เพียงแค่ตอบสนองต่อความสุขที่เกิดขึ้นจริงแต่มันยังพุ่งขึ้นเมื่อเราคาดว่าเราจะได้รับสิ่งนั้นด้วยเหมือนแบบแค่คิดถึงหน้าเธอโดปามีนก็หลั่งแล้วจ้าแต่โดปามีนไม่ได้หลั่งแบบสุ่ม4สุ่ม5นะครับมาถูกควบคุมอย่างละเอียดอ่อนด้วยความคาดหวังยิ่งเราคาดหวังว่าจะได้บางสิ่งแล้วได้มามากกว่านั้นจริงๆปริมาณโดปามีนที่หลั่งก็จะพุ่งสูงขึ้นอย่างชัดเจนเช่นหากเราให้ขนมน้องหมาของเรา1ชิ้นทุกวันแล้ววันหนึ่งเราให้มัน2ชิ้นมันก็จะแบบดีใจแทบบินได้เลยเลยครับเพราะสมองของมันเต็มไปด้วยโดปามีนแต่ถ้าน้องได้น้อยกว่าที่คาดไว้ล่ะโดปามีนก็จะลดหวบทันทีและถ้าได้แบบ1ชิ้นเหมือนเดิมสมองก็แทบจะไม่ตอบสนองอะไรเลยนี่จึงเป็นสิ่งที่อธิบายได้ว่าทำไมอะไรหลายอย่างที่เคยทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นกลับกลายเป็นเรื่องธรรมดารู้สึกเฉยเมื่อเวลาผ่านไปไม่ว่าจะเป็นเกมสุดโปรดช่อง YouTube อาหารจานโปรดหรือแม้แต่คนข้างๆของเราแหมพูดดังไม่ได้นะครับเรื่องนี้เดี๋ยวก็จะงานเข้าเอามีการศึกษาหนึ่งครับในเรื่องของโดปามีนที่ศึกษากับลิงซึ่งแสดงให้เห็นว่าเมื่อสอนให้ลิงกดคันโยก10ครั้งเพื่อแลกกับลูกเกดเป็นรางวัลตอนแรกโดปามีนก็จะหลั่งต่อเมื่อมันจะได้ลูกเกดแต่หลังจากมันได้เรียนรู้แล้วว่าหากมันได้กดคันโยกแล้วมันจะต้องได้กินลูกเกดแน่ๆโดปามีนในสมองของมันกลับหลั่งก่อนที่จะเริ่มกดคันโยกด้วยซ้ำนักวิทยาศาสตร์จึงสรุปว่าโดปามีนคือพลังขับเคลื่อนที่เกิดจากการคาดการณ์ว่าจะได้รับรางวัลไม่ใช่แค่ผลของการได้รางวัลจริงๆมันคือเชื้อเพลิงแห่งแรงจูงใจครับที่ทำให้เรานั้นขยันตื่นเต้นและพร้อมจะลงมือทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งและที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือเมื่อรางวัลมีความไม่แน่นอนเช่นลิงได้ลูกเกดแค่ 50% ของครั้งที่กดโดปามีนก็จะพุ่งแรงกว่าเดิมสิ่งนี้จึงอธิบายได้ว่าทำไมการพนันถึงทำให้คนเสพติดได้ง่ายๆเพราะความไม่แน่นอนใช่ไหมครับเป็นตัวกระตุ้นที่ทรงพลังที่สุดของโดปามีนเพราะมันเพิ่มความคาดหวังให้สูงขึ้นไปอีกโดยไม่ต้องมีรางวัลจริงทุกครั้งนั่นเองสรุปง่ายๆในเรื่องของโดปามีนครับมันคือสารแห่งการแสวงหาที่หลั่งออกมาเมื่อเราคาดว่าจะได้รับรางวัลไม่ใช่ตอนที่เราได้มันจริงๆเท่านั้นมันเชื่อมโยงกับความรู้สึกดีความพึงพอใจและการมีแรงผลักดันหากเราได้รับรางวัลมากกว่าที่คาดไว้โดปามีนก็จะหลั่งมากขึ้นถ้าได้น้อยลงโดปามีนก็จะลดลงยิ่งรางวัลมีความไม่แน่นอนแต่เรารู้สึกว่ามันมีโอกาสที่เราจะได้สมองก็จะยิ่งหลั่งโดปามีนมากขึ้นและสุดท้ายครับ
เมื่อสมองเรียนรู้ว่ากระบวนการกระทำบางอย่างมีแนวโน้มจะได้รางวัลโดปามีนก็จะหลั่งก่อนลงมือทำซึ่งนี่แหละคือหัวใจของแรงจูงใจในตัวมนุษย์ครับต่อมาหัวข้อที่5ครับเราจะพูดถึงเรื่องฮอร์โมนเบื้องหลังพฤติกรรมมนุษย์ที่คุณอาจไม่เคยรู้คุณฟังเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนถึงชอบเสี่ยงทำไมบางคนจึงรักเดียวใจเดียวและทำไมความเครียดถึงทำให้เราป่วยได้คำตอบส่วนใหญ่อาจจะย้อนกลับไปถึงสิ่งเล็กๆในร่างกายของเราที่เรียกว่าฮอร์โมนสารเคมีที่ร่างกายผลิตขึ้นมาและส่งอิทธิพลต่อทุกแง่มุมของชีวิตตั้งแต่อารมณ์ความกลัวความรักไปจนถึงการตัดสินใจและความเสี่ยงซึ่งฮอร์โมนตัวท็อปตัวหลักที่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งต่อพฤติกรรมมนุษย์มีอยู่3ตัวด้วยกันนั่นก็คือ 1. เทสโทสเตอโรน 2. ออกซิโตซินและ 3. กลูโคคอร์ติคอยด์หรือที่เรียกกันว่าฮอร์โมนแห่งความเครียดเริ่มที่เทสโทสเตอโรนครับฮอร์โมนแห่งสถานะความกล้าและความเสี่ยงฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนมีบทบาทสำคัญในระบบสืบพันธุ์ของเพศชายนะครับและพบในระดับที่สูงกว่าในเพศชายเกือบทุกสายพันธุ์และที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือมันเกี่ยวพันกับพฤติกรรมก้าวร้าวและการแสวงหาสถานะและการชอบเสี่ยงมีงานวิจัยในหมู่นักโทษครับพบว่าผู้ที่มีระดับเทสโทสเตอโรนสูงมักมีพฤติกรรมก้าวร้าวมากกว่าเมื่อเทสโทสเตอโรนเพิ่มสูงขึ้นครับมันยังลดการทำงานของสมองส่วนหน้าที่ทำหน้าที่คิดวิเคราะห์และเปลี่ยนแปลงการเชื่อมโยงกับอะมิกดาลาด้วยที่ทำหน้าที่ด้านอารมณ์ทำให้มันลดความกลัวลงแต่ไปเพิ่มความหุนหันพลันแล่นไม่ค่อยคิดหน้าคิดหลังนั่นเองและในอีกการทดลองหนึ่งก็พบว่าเมื่อผู้ชายต้องอยู่ต่อหน้าสาวๆระดับเทสโทสเตอโรนก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญและเป็นตัวขับเคลื่อนพฤติกรรมต่างๆเพื่อสร้างภาพลักษณ์โชว์ออฟและดึงดูดเพศตรงข้ามนั่นเองพูดง่ายๆก็คือฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนจะผลักให้เรานั้นทำทุกวิถีทางเพื่อรักษาสถานะดังนั้นครับถ้าสถานะทางสังคมหมายถึงการเป็นคนดีมีคุณธรรมฮอร์โมนตัวนี้อาจจะผลักดันให้เรานั้นทำดีอย่างบ้าคลั่งก็ได้หรือถ้าเราเป็นคนเลวมันก็จะอาจทำให้เรานั้นชั่วสุดขีดก็ได้ต่อมาฮอร์โมนตัวที่2ครับฮอร์โมนออกซิโตซินฮอร์โมนตัวนี้บางคนก็บอกว่ามันเป็นฮอร์โมนแห่งความรักแต่บางคนก็บอกว่ามันเป็นความเกลียดออกซิโตซินมักถูกขนานนามว่าฮอร์โมนแห่งความรักใช่ไหมครับมันหลั่งออกมาในช่วงเวลาแห่งความผูกพันเช่นตอนกอดกันตอนจับมือตอนมีเพศสัมพันธ์หรือแม้กระทั่งการมองตาลูกน้อยสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเพศเมียก็มีระดับออกซิโตซินสูงกว่าเพศผู้ครับโดยเฉพาะช่วงตั้งครรภ์ฮอร์โมนนี้จะมีบทบาทสำคัญในการกระตุ้นพฤติกรรมความเป็นแม่นั่นเองเช่นการต้องให้นมลูกการอุ้มลูกการทำความสะอาดลูกแม้แต่หนูตัวเมียที่ไม่เคยมีลูกครับหากได้รับออกซิโตซินก็จะแสดงพฤติกรรมแบบแม่ทันทีและหากเราไปบล็อกสารออกซิโตซินในสมองของแม่หนูการเลี้ยงดูลูกก็จะหยุดลงทันทีเช่นกันสำหรับมนุษย์ครับออกซิโตซินส่งเสริมความไว้ใจความผูกพันและอาจจะมีบทบาทในการส่งเสริมความรักแบบรักเดียวใจเดียวแน่แม้จะฟังดูอบอุ่นใช่ไหมครับแต่ออกซิโตซินก็ยังมีอีกด้านหนึ่งที่งานวิจัยบางชิ้นพบว่ามันส่งเสริมความลำเอียงแบบชาติพันธุ์คือทำให้คนรู้สึกดีกับกลุ่มของตัวเองและอคติกับคนนอกกลุ่มผู้เขียนบอกว่านี่อาจจะเป็นกุญแจสำคัญอย่างหนึ่งที่อธิบายว่าความรักความผูกพันและความรุนแรงในสงครามอาจจะมาจากฮอร์โมนตัวนี้ก็เป็นได้และฮอร์โมนตัวสำคัญตัวที่3ครับคือกลูโคคอร์ติคอยด์ฮอร์โมนแห่งความเครียดกับโรคร้ายที่มองไม่เห็นฮอร์โมนตัวนี้ครับถูกปล่อยออกมาเมื่อเราประสบกับสถานการณ์คุกคามเช่นอันตรายทางกายภาพหรืออารมณ์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกลไกเอาตัวรอดแบบสู้หรือหนีในระยะสั้นๆครับกลูโคคอร์ติคอยด์จะคอยช่วยเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดและช่วยให้ร่างกายตอบสนองได้ดีขึ้นแต่ถ้าหากมีระดับสูงแบบเรื้อรังมันจะทำลายสมองส่วนฮิปโปแคมปัสส่วนที่เกี่ยวข้องกับความจำทำให้ความจำแย่ลงและเพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะซึมเศร้าและความผิดปกติทางอารมณ์ได้มีการศึกษาชีวิตของเด็กกำพร้าในโรมาเนียครับที่เติบโตในสถานเลี้ยงเด็กอ่อนซึ่งได้รับความรักและการสัมผัสน้อยมากพบว่าระดับกลูโคคอร์ติคอยด์ของเด็กสูงกว่าปกติและส่งผลระยะยาวต่อพัฒนาการทางสมองและอารมณ์ในระยะยาวครับความเครียดเรื้อรังนี้สามารถนำไปสู่โรคหัวใจเบาหวานและภูมิคุ้มกันที่บกพร่องซึ่งทำให้เรื่องของการจัดการความเครียดอย่างมีประสิทธิภาพนะครับจึงไม่ใช่แค่เรื่องของจิตใจเท่านั้นแต่มันเป็นเรื่องของสุขภาพทั้งระบบพูดง่ายๆก็คือคนคนหนึ่งจะมีความเครียดน้อยลงหากเขาได้รับความรัก
ได้รับการดูแลอย่างดีได้รับการเข้าใจได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีสิ่งเหล่านี้ครับล้วนส่งผลให้สภาพจิตใจของพวกเขานั้นดีขึ้นได้สรุปสั้นๆเรื่องฮอร์โมนครับเทสโทสเตอโรนเพิ่มความก้าวร้าวได้แต่โดยปกติแล้วจะเป็นการทำให้รูปแบบก้าวร้าวที่มีอยู่แล้วรุนแรงขึ้นไม่ได้สร้างรูปแบบใหม่ๆนอกจากนี้ยังเพิ่มความหุนหันพลันแล่นการชอบเสี่ยงและพฤติกรรมที่ขับเคลื่อนด้วยสถานะออกซิโทซินช่วยเพิ่มความไว้ใจและความผูกพันระหว่างคู่รักระหว่างแม่กับลูกและอาจส่งเสริมการมีคู่คนเดียวรักเดียวใจเดียวด้วยแต่ก็ยังอาจเพิ่มอคติแบบยึดถือกลุ่มของตัวเองเป็นศูนย์กลางได้เช่นกันกลูโคคอร์ติคอยด์สามารถสร้างความเสียหายอย่างมากต่อสุขภาพและการทำงานของสมองของเราในระยะยาวโดยทั่วไปแล้วบุคคลที่มีสถานะทางสังคมต่ำกว่าหรือได้รับความรักน้อยไม่มีใครสนใจอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีจะมีระดับฮอร์โมนตัวนี้สูงมากๆเมื่อเราเข้าใจบทบาทของฮอร์โมนเหล่านี้ครับเราจะเริ่มเห็นว่าพฤติกรรมหลายอย่างของมนุษย์ไม่ได้มีต้นตอมาจากนิสัยใจคอหรือสันดานเสมอไปแต่อาจจะมาจากรากฐานทางชีววิทยาที่ลึกซึ้งก็เป็นได้ทำให้เรื่องนี้ครับเป็นการเข้าใจตัวเราเองด้วยและเข้าใจคนรอบข้างในระดับที่ลึกซึ้งกว่าเดิมด้วยเมื่อเราเข้าใจเรื่องฮอร์โมนแล้วหัวข้อต่อมาก็จะเป็นเรื่องของสมองในวัยรุ่นครับทำไมวัยรุ่นถึงยังไม่นิ่งคุณฟังเคยสังเกตไหมครับว่าทำไมมนุษย์เราถึงใช้เวลานานมากกว่าจะเติบโตเต็มที่เมื่อเทียบกับสัตว์ในแอฟริกาที่เกิดมาเพียงไม่กี่นาทีก็ลุกเดินตามฝูงได้แล้วแต่คนเราส่วนใหญ่กว่าจะดูแลตัวเองได้จริงๆก็ปาเข้าไปอายุ18นู่นเลยทำไมถึงใช้เวลานานขนาดนั้นล่ะครับก็เพราะที่จริงแล้วสมองของมนุษย์เรายังพัฒนาการไม่เสร็จสมบูรณ์จนกว่าจะเข้าสู่ช่วงอายุ20ปีกลางๆช่วงอายุ20ปีกลางๆนี่แหละครับคือตอนที่สมองเริ่มโตเต็มที่มันจะคล้ายกับสมองที่เราจะได้ใช้ไปตลอดชีวิตในวัยผู้ใหญ่ของเรานั่นเองผู้เขียนบอกว่าคนเราเนี่ยนะครับส่วนสุดท้ายของสมองที่จะถูกพัฒนาเต็มที่เลยก็คือสมองส่วนหน้าครับซึ่งช่วยเป็นในเรื่องของการคิดการควบคุมอารมณ์แรงกระตุ้นต่างๆจึงไม่น่าแปลกใจเลยใช่ไหมครับที่คนหนุ่มสาวหลายคนมักจะทำอะไรตามใจเป็นกลุ่มที่อ่อนไหวที่สุดถูกชักจูงได้ง่ายโดยเฉพาะกับเพื่อนและไม่ว่าจะทำอะไรก็ยังจะไม่ค่อยคิดหน้าคิดหลังคิดถึงผลลัพธ์ระยะยาวสักเท่าไหร่เรื่องนี้อาจจะพอดูได้ว่ายิ่งเราอายุมากขึ้นเราก็จะดูเหมือนมีวินัยในตัวเองมีความรู้มีวุฒิภาวะและมีสติปัญญามากขึ้นใช่ไหมครับงั้นก็สมเหตุสมผลที่เราจะคิดว่าสมองของเราต้องใหญ่ขึ้นหรือเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆสิแต่ความเป็นจริงก็คือไม่ใช่เลยนะครับจริงๆแล้วเซลล์สมองของเรามีมากที่สุดในตอนช่วงวัยรุ่นตอนต้นนี่แหละแล้วหลังจากนั้นมันจะค่อยๆลดลงอ้าวแล้วของผมจะเหลือเท่าไหร่ครับเนี่ยอย่าเพิ่งตกใจไปนะครับสมองของวัยรุ่นมีเซลล์จำนวนมากกว่าก็จริงแต่พวกมันยังไม่เป็นระเบียบยังไม่เข้าที่เข้าทางและยังไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรแต่เมื่อเราก้าวไปสู่วัยผู้ใหญ่ครับสมองของเราจะผ่านกระบวนการวิวัฒนาการชนิดหนึ่งที่จะตัดพวกเซลล์สมองที่ไม่จำเป็นออกไปในขณะเดียวกันก็จะมีการเชื่อมต่อเซลล์ที่ใช่ระหว่างเซลล์สมองที่จำเป็นสำหรับตัวเราเพื่อให้มันแข็งแกร่งขึ้นทำให้การเรียนรู้ทัศนคติความคิดความอ่านวุฒิภาวะก็เกิดขึ้นได้พูดง่ายๆก็คือว่าในวัยผู้ใหญ่ไม่ใช่เซลล์สมองของเราจะลดลงอย่างเดียวเท่านั้นแต่มันยังมีการสร้างเซลล์ใหม่ๆขึ้นมาอยู่เสมอด้วยซึ่งกระบวนการนี้เรียกว่าการสร้างเซลล์ประสาทใหม่แต่กระบวนการนี้ไม่ใช่ว่าเราจะอยู่เฉยๆแล้วสมองมันจะพัฒนานะครับมันจะพัฒนาก็ต่อเมื่อมันได้รับการส่งเสริมจากการทำกิจกรรมต่างๆเช่นการออกกำลังกายและการเรียนรู้พูดง่ายๆก็คือสมองของเราจะพัฒนาไปตลอดชีวิตตราบใดก็ตามที่เราไม่หยุดแอคทีฟตัวเองและไม่หยุดที่จะเรียนรู้และต้องระวังเรื่องของความเครียดด้วยนะครับเพราะพัฒนาการของสมองจะถูกยับยั้งด้วยความเครียดได้อย่างง่ายๆสรุปสั้นๆในหัวข้อนี้ครับมนุษย์เราใช้เวลานานกว่าสัตว์อื่นในการพัฒนาและเติบโตเต็มที่เพราะสมองของเรายังพัฒนาไม่นิ่งจนกว่าจะอายุ20ปีเมื่อเราเข้าสู่วัยผู้ใหญ่สมองของเราจะสูญเสียเซลล์สมองที่ไม่จำเป็นไปแต่กลับมีประสิทธิภาพและประสานงานกันได้ดีมากขึ้นวัยรุ่นอาจจะชอบเสี่ยงแสวงหาความแปลกใหม่และได้รับผลกระทบมาจากแรงกดดันจากเพื่อนได้ง่ายกว่าเป็นเพราะสมองส่วนหน้านั้นยังไม่สามารถควบคุมแรงกระตุ้นทางอารมณ์และการถูกปฏิเสธทางสังคมได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองครับต่อมาครับในหัวข้อที่7เราจะพูดถึงวัยเด็ก
ประสบการณ์จากพ่อแม่และสิ่งแวดล้อมกำหนดสมองและพฤติกรรมได้อย่างไรคุณฟังรู้ไหมครับว่าแม้กระทั่งก่อนที่เราจะเกิดพ่อแม่และสิ่งแวดล้อมก็เริ่มจะส่งผลต่อพัฒนาการของเราแล้วนะครับอย่างตอนที่เราอยู่ในท้องแม่9 เดือนเราจะเชื่อมต่อกับแม่โดยตรงผ่านสายสะดือและมันไม่ใช่แค่สารอาหารอย่างเดียวที่เราจะได้รับแต่อารมณ์และพฤติกรรมของแม่ก็ส่งผลต่อลูกในท้องได้เช่นกันตัวอย่างเช่นเวลาที่แม่ตั้งครรภ์มีความเครียดฮอร์โมนความเครียดอย่างกลูโคคอร์ติคอยด์ก็จะส่งผ่านไปยังทารกในครรภ์ด้วยทำให้สมองของเด็กไวต่อสิ่งกระตุ้นที่นำไปสู่ภาวะซึมเศร้าและความวิตกกังวลมากขึ้นแม้จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ตามเรื่องนี้ครับผู้เขียนพาเราย้อนไปปี 1944 ในช่วงใกล้สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 2 เนเธอร์แลนด์ถูกกองทัพนาซียึดครองทำให้ชาวดัตช์ต้องเผชิญกับภาวะอดอยากแสนสาหัสที่เรียกว่าฤดูหนาวแห่งความหิวโหยของชาวดัตช์ในเหตุการณ์นี้ครับมีผู้เสียชีวิตกว่า 20,000 คนแต่ผลลัพธ์ที่น่าตกใจที่สุดก็คือหลาย10 ปีต่อมาผลกระทบของภาวะอดอยากนั้นยังคงสะท้อนอยู่ในยีนของชาวดัตช์ผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ในช่วงนั้นให้กำเนิดทารกที่ต่อมาพวกเขาใช้ชีวิตที่มีแนวโน้มจะเป็นโรคอ้วนโรคเบาหวานโรคจิตเภทมากขึ้นพวกเขายังเสียชีวิตง่ายขึ้นหรือมีอัตราการเสียชีวิตที่สูงกว่าคนอื่นเหตุการณ์นี้แสดงให้นักวิทยาศาสตร์เห็นว่าอิทธิพลอันทรงพลังของสิ่งแวดล้อมของบุคคลแม้กระทั่งก่อนที่เราจะเกิดมีผลอย่างมากต่อพฤติกรรมเลยนะครับส่วนการเลี้ยงดูหลังเกิดก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับอย่างความทุกข์ยากในวัยเด็กเช่นการขาดความรักจากแม่รวมถึงการถูกทำร้ายถูกละเลยการได้เห็นความรุนแรงและอื่นๆอีกมากมายยิ่งใครเผชิญกับความทุกข์ยากหลายประเภทในวัยเด็กมากเท่าไหร่พวกเขาก็จะยิ่งมีแนวโน้มเป็นโรคซึมเศร้าวิตกกังวลและมีพฤติกรรมหุนหันพลันแล่นรวมไปถึงการใช้สารเสพติดพฤติกรรมต่อต้านสังคมและความรุนแรงมากขึ้นเมื่อเป็นผู้ใหญ่ในทางวิทยาศาสตร์บอกว่าความทุกข์ยากในวัยเด็กครับสามารถทำให้ฮิปโปแคมปัสและสมองส่วนหน้าฝ่อและทำงานได้ไม่ดีแต่กลับกันในส่วนของอะมิกดาลาความทุกข์ยากจำนวนมากจะทำให้อะมิกดาลานั้นมีขนาดใหญ่ขึ้นและเติบโตไวเกินไปทำให้ผลที่ตามมาอย่างหนึ่งก็คือความเสี่ยงต่อโรควิตกกังวลที่เพิ่มขึ้นและเมื่อรวมกับพัฒนาการของสมองส่วนหน้าที่ไม่ดีแล้วนั้นก็จะเป็นปัญหาในการควบคุมอารมณ์และพฤติกรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งการควบคุมแรงกระตุ้นนั่นเองอย่างไรก็ตามครับผู้เขียนชี้เห็นว่ามีหลายคนที่ต้องทนทุกข์ทรมานจากความทุกข์ยากแสนสาหัสในวัยเด็กแต่ก็ยังเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขได้เรื่องนี้ครับจึงต้องเข้าใจว่าแม้ว่าความทุกข์ยากในวัยเด็กอาจจะทำให้คนคนหนึ่งมีแนวโน้มที่จะเผชิญกับความท้าทายบางอย่างในชีวิตแต่ก็ไม่มีอะไรรับประกันหรือถูกกำหนดไว้อย่างตายตัวเพราะหากคนเราเติบโตไปอยู่ในที่ที่มีสภาพแวดล้อมดีๆได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้พัฒนาตัวเองก็สามารถทำให้สมองของเรานั้นเปลี่ยนไปและดีขึ้นได้นะครับและหัวข้อสุดท้ายหัวข้อที่ 8 ที่ผมจะพูดถึงในหนังสือ Behave ในตอนนี้นะครับก็คือเราปะทะพวกเขากลไกสมองที่ขับเคลื่อนการรวมกลุ่มและการขัดแย้งผู้เขียนกล่าวว่าประวัติศาสตร์มนุษย์เต็มไปด้วยตัวอย่างของการที่มนุษย์แบ่งแยกตัวเองออกเป็นกลุ่มพวกเราพวกเขาพวกฉันพวกเธอสีเหลืองสีแดงสีเขียวฝ่ายซ้ายฝ่ายขวาฝ่ายเหนือฝ่ายใต้ซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับนำไปสู่ความขัดแย้งที่รุนแรงตัวอย่างแรกที่ผู้เขียนพาย้อนไปก็คือเหตุการณ์โฮโลคอสต์ที่พวกนาซีกำหนดให้พวกเขาคือชาวยิวสิ่งที่น่าหดหู่ไม่น้อยคือดูเหมือนจะมีพื้นฐานทางชีววิทยาสำหรับอคติทางเชื้อชาตินี้ครับที่บอกว่าสมองของเราสร้างการแบ่งแยกเรากับเขาด้วยความเร็วที่น่าทึ่งอย่างการที่เราเห็นใบหน้าของคนต่างเชื้อชาติเราก็ตัดสินพวกเขาไปแล้วเพียงการเห็นแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้นอารมณ์ความรังเกียจหรืออคตินี้มักจะเกี่ยวข้องกับความคิดที่ว่าคนอื่นคือศัตรูหรือคนอื่นไม่ใช่พวกของเราซึ่งสิ่งนี้เกิดจากสมองส่วนที่เรียกว่าอินซูล่าทำงานครับสิ่งนี้อาจจะเกิดขึ้นเมื่อเรากัดกินอาหารเน่าๆเจอขยะเหม็นๆและอินซูล่ามักจะทำงานเมื่อเราเห็นภาพของคนติดยาหรือคนไร้บ้านคนยากจนคนที่แต่งเนื้อแต่งตัวสกปรกเป็นต้นซึ่งสิ่งนี้เองครับได้กลายเป็นเครื่องมือของนักโฆษณาชวนเชื่อเพื่อสร้างความแตกแยกความเกลียดชังและอคติทางสังคมอย่างที่เราเห็นกันทุกวันมันก็เป็นเรื่องที่ชวนหน้าหดหู่ใช่ไหมครับเราปิดท้ายบทสรุปเรื่องนี้ด้วยเรื่องราวที่สดใสกันดีกว่าใน
นั่นก็คือคนที่มีอคติเกี่ยวกับเชื้อชาติหรือคนที่ชอบรังเกียจคนอื่นชอบแยกว่าพวกเขาพวกฉันพวกเธอคนแปลกหน้าต่างสถานะคนเหล่านี้ครับก็สามารถถูกส่งเสริมให้กลับมามีความรู้สึกผูกพันและสามัคคีกับผู้อื่นได้ซึ่งก็มีหลายวิธีครับที่พบว่าช่วยลดอคติในใจลงได้ตัวอย่างเช่นการใช้วิธีที่เรียกว่าการแยกแยะความเป็นปัจเจกผู้คนโดยทั่วไปมองว่าตัวเราเนี่ยเป็นปัจเจกบุคคลใช่ไหมครับและพวกเขาหรือคนอื่นเนี่ยเป็นมวลที่เหมือนกันหมดประมาณว่าเหมารวมกับคนอื่นในด้านลบไปหมดเพื่อแก้พฤติกรรมนี้ครับให้เรามองคนอื่นว่าเป็นปัจเจกบุคคลเหมือนกันเมื่อเราเห็นคนไร้บ้านแทนที่เราจะเหมารวมคิดว่าโอ้ยคนไร้บ้านเนี่ยแย่จริงๆไม่ดีสกปรกให้เราคิดว่าพวกเขาชอบกินอาหารแบบไหนนะพวกเขาจะอยู่ยังไงนะพวกเขาเคยประสบกับเหตุการณ์ไหนมาหรือเปล่าถึงเป็นแบบนี้สิ่งนี้ครับจะทำให้สมองของเรานั้นมองคนอื่นเป็นปัจเจกบุคคลมากขึ้นและลดการเหมารวมโดยอัตโนมัติหรือทฤษฎีการสัมผัสครับที่ในปี 1950 นักจิตวิทยาคนหนึ่งเชื่อว่าการติดต่อที่เหมาะสมระหว่างกลุ่มคนสามารถลดอคติได้แต่การติดต่อนั้นจะต้องเป็นแบบที่ถูกต้องจึงจะได้ผลนะครับโดยทั้งสองกลุ่มต้องได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกันโดยลดความแตกต่างด้านอายุการศึกษาความมั่งคั่งและทักษะลงนอกจากนี้กลุ่มต่างๆไม่ควรแข่งขันกันแต่ควรทำงานร่วมกันเพื่อเป้าหมายเดียวกันในพื้นที่ที่เป็นกลางตัวอย่างเช่นงานวิจัยในปี 2003 พบว่านักกีฬาผิวขาวที่เล่นกีฬาประเภททีมกับเพื่อนร่วมทีมผิวดำจะมีอคติน้อยกว่าผู้ที่เล่นกีฬาประเภทบุคคลเดี่ยวแม้กลไกทางชีววิทยาจะทำให้เรามีแนวโน้มที่จะแบ่งแยกหรือมีอคติต่อกันแต่ด้วยความสามารถในการเปลี่ยนแปลงของสมองที่มีความยืดหยุ่นคนเราก็สามารถเรียนรู้ที่จะลดอคติสร้างความเห็นอกเห็นใจต่อกันและส่งเสริมการรวมกลุ่มกับผู้คนที่มีความแตกต่างจากเราได้เช่นกันนะครับหนังสือ Behave ชีววิทยาของมนุษย์ยามดีสุดขั้วและชั่วสุดขีดของสำนักพิมพ์โซเฟียในเครือมารินเล่มนี้ครับก็เป็นหนังสือที่หนามากๆนะครับแต่ก็เป็นความหนาที่เต็มไปด้วยความรู้ทางชีววิทยาที่ทำให้เรานั้นเข้าใจพฤติกรรมของคนเรามากขึ้นรวมถึงเราอาจจะได้เข้าใจตัวเองไปพร้อมๆกันด้วยเป็นหนังสือที่มีความหนาแต่อ่านสนุกทีเดียวนะครับเราอาจจะเลือกอ่านเป็นบทไปสนใจเรื่องไหนก็เปิดมาอ่านได้ผู้เขียนท่านนี้ก็สามารถทำให้สาระเป็นความบันเทิงได้อย่างง่ายๆอ่านไปบางบทก็เพลินดีนะครับหากคุณฟังสนใจอยากจะซื้อไปครอบครองก็ลองเข้าไปดูที่ลิงก์แนะนำใต้คลิปนะครับและอย่าลืมว่าไม่มีหนังสือเล่มไหนที่จะบอกเราได้มากไปกว่าสิ่งที่เรานั้นได้ค้นหาและพบเจอได้ด้วยตัวของเราเองนะครับชอบตัวนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดเลิฟเป็นกำลังใจให้กับ The Book Teller ด้วยนะจ๊ะแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ